คุณผู้ชมคะกลายเป็นประเด็นร้อนขึ้นมาทันทีนะคะหลังจากที่สมาคมผู้ผลิตอ้อยและน้ำตาลของประเทศบราซิลคู่แข่งสำคัญของไทยนั้นเรียกร้องให้รัฐบาลบราซิลนั้นยื่นฟ้องต่อองค์การการค้าโลกเมื่อเดือนพฤษภาคมปี 2559 ค่ะโดยกล่าวหาว่ารัฐบาลไทยนั้นอุดหนุนการส่งออกแล้วก็อุตสาหกรรมอ้อยและน้ำตาลในประเทศซึ่งเรื่องนี้ก็คงต้องถามคุณนันทินีว่ามีที่มาที่ไปอย่างไรแล้วก็จะมีผลกระทบอะไรกับไทยยังไงบ้างคะค่ะเรื่องแรกเลยนะคะบราซิลก็บอกว่าผลกระทบจากการที่เขามองว่าไทยอุดหนุนนะคะผลกระทบก็คือว่าทำให้โรงงานน้ำตาลในบ้านเขานะคะปิดไป50โรงด้วยกันนะคะซึ่งปัญหาเรื่องของอ้อยน้ำตาลทรายนะคะยืดเยื้อมากว่า20 ปีแล้วค่ะคุณผู้ชมคะมีการพยายามที่จะแก้ปัญหาเรื่องของระบบอ้อยและน้ำตาลในหลายๆรัฐบาลมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นมาเพื่อปรับโครงสร้างนะคะแต่ว่าก็ยังตกลงกันไม่ได้ค่ะปัญหาสำคัญเป็นเรื่องของการแบ่งปันผลประโยชน์นะคะแล้วก็การเปิดเสรีอ้อยและน้ำตาลค่ะแต่ว่าหลังจากมีกรณีของบราซิลเข้ามานะคะก็ถือเป็นปัจจัยเร่งให้รัฐบาลต้องแก้ไขปัญหามาดูนะคะว่าความกังวลของบราซิลนั้นเป็นอะไรบ้างอย่างแรกเลยนะคะเป็นเรื่องของการกำหนดราคาในบ้านเราที่ขายกันอยู่ที่23 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมนะคะแล้วก็เป็นเรื่องของการแบ่งโควต้าน้ำตาลนะคะออกเป็นกขและก็ขกนะคะคือการบริโภคภายในประเทศค่ะขคือการส่งออกคคือส่วนที่เหลือจากการแบ่งสรรจากกและขนะคะมาบริโภคในประเทศเพื่อป้องกันการขาดแคลนค่ะตรงนี้นะคะบราซิลก็มองว่าเป็นเรื่องที่อุดหนุนทำให้ผู้บริโภคกลุ่มหนึ่งนะคะต้องบริโภคน้ำตาลแพงกว่าหรือถูกกว่าอีกกลุ่มหนึ่งนั่นเองนะคะอีกเรื่องหนึ่งเป็นเรื่องของการกำหนดรายละเอียดในพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลนะคะที่บอกว่าจะมีการจ่ายเงินชดเชยค่ะให้กับชาวไร่อ้อยในอัตรา160 บาทต่อตันนะคะไม่ว่าจะเป็นการกู้เงินจากธกส.นะคะหรือว่าธนาคารเพื่อการเกษตรและสหกรณ์การเกษตรนะคะแต่ว่าก็เป็นการกู้ตามนโยบายของรัฐเพราะฉะนั้นก็ถือว่าเป็นนโยบายของรัฐค่ะขณะที่เมื่อวานนี้นะคะมีการประชุมคณะกรรมการอ้อยและน้ำตาลทรายหรือว่ากอนนะคะปลัดกระทรวงอุตสาหกรรมก็ระบุว่ากอนนั้นเห็นชอบในหลักการแผนปรับโครงสร้างอ้อยและน้ำตาลทรายทั้งระบบและแนวทางแก้ไขร่างพระราชบัญญัติอ้อยและน้ำตาลนะคะเพื่อให้เป็นไปตามหลักสากลขององค์การการค้าโลกและป้องกันไม่ให้บราซิลยื่นฟ้องไทยว่าอุดหนุนปลูกอ้อยและส่งออกน้ำตาลค่ะทั้งนี้มี2ประเด็นนะคะที่จะนำไปสู่การปลดล็อกข้อห่วงใยของบราซิลค่ะนั่นก็คือการยกเลิกการประกาศราคาน้ำตาลทรายในประเทศโดยกระทรวงพาณิชย์นะคะที่กำหนดราคาไว้ที่23 บาท 50 สตางค์ต่อกิโลกรัมค่ะโดยอนาคตจะต้องมีการเคลื่อนไหวไปตามทิศทางของราคาตลาดโลกส่วนประเด็นที่2นะคะก็คือการยกเลิกการกำหนดโควต้าน้ำตาลนะคะส่วนการอุดหนุนราคาอ้อยขั้นต้นและขั้นสุดท้ายนะคะแล้วก็การจ่ายเงินช่วยเหลือเพิ่มค่าอ้อยแก่ชาวไร่อ้อยในอัตราที่160 บาทนั้นนะคะก็จะต่อตันนะคะในอนาคตก็จะไม่มีการประกาศราคาอ้อยขั้นต้นและขั้นสุดท้ายค่ะเดี๋ยวไปฟังเสียงกันนะคะว่าเมื่อวานนี้มีการพูดกันยังไงบ้างค่ะเราก็คิดว่าถ้าเกิดมันขึ้นไหวตามราคาตลาดโลกแล้วเนี่ยถ้าไม่มีโควต้าแล้วเนี่ยแน่นอนราคามันก็จะเคลื่อนไหวอยู่แล้วแต่การเคลื่อนไหวของราคานั้นเราจะต้องเข้าไปดูอย่างไรเพื่อที่จะดูแลว่าไม่ให้ชาวไร่นะครับชาวไร่อ้อยหรือโรงงานน้ำตาลทรายต้องรับความเสี่ยงมากนะครับเราก็จะดูกระบวนการซึ่งแน่นอนก็จะมีคณะทำงานเข้ามาดูทั้งโรงงานและชาวไร่อ้อยเราก็ยังมีแผนดำเนินการเราคิดว่าทั้งสองอย่างนี้จะมีแผนก็ดำเนินการประมาณสัก1 ปีเพื่อจะดูว่าจะสามารถดำเนินการอะไรได้บ้างขณะที่ระบบแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างชาวไร่อ้อยและโรงงานในสัดส่วนที่ชาวไร่อ้อย70%แล้วก็โรงงาน30%ยังไม่สามารถหาข้อสรุปได้นะคะด้านนายกสมาคมชาวไร่อ้อยเขต 6 กำแพงเพชรยืนยันว่าชาวไร่อ้อยสนับสนุนการแก้ไขร่างพระราชบัญญัติดังกล่าวค่ะที่แก้ไขนิยามน้ำตาลให้รวมถึงการนำอ้อยไปผลิตเป็นผลิตภัณฑ์อื่นด้วยรวมทั้งผลพลอยได้ทั้งกากอ้อยและกากตะกอนกรองจากเดิมตกเป็นของโรงงานค่ะแต่ว่ามันจะแตกต่างกันระหว่างอันเดิมกับอันใหม่ก็คือว่าอันเดิมเนี่ยอ้อยเนี่ยหีบมาเพื่อเอาไปผลิตเป็นน้ำตาลทรายเท่านั้นนะครับถ้าเอาไปทำอย่างอื่นเนี่ยในร่างพรบ27เนี่ยทำไม่ได้เลยแต่ในฉบับใหม่ถ้าจะแก้แล้วเนี่ยมันสามารถเอาไปทำผลิตภัณฑ์อื่นๆได้ด้วยนะครับไม่ว่าจะอยากจะผลิตเอทานอลเหมือนกับบราซิลที่เขาแบ่ง 50-50 เลยเป็นเอทานอลกับน้ำตาลใช่ไหมครับมันก็ไม่ทำให้น้ำตาลเนี่ยทะลักสู่ตลาดโลกมากขึ้นในขณะที่ไทยเราก็จะพยายามส่งเสริมให้มีปริมาณอ้อยที่เพิ่มขึ้นนะครับอย่างไรก็ตามนะคะการแก้ไขร่างพรบดังกล่าวถ้าไปถาม3 สมาคมโรงงานน้ำตาลทรายมีข้อคัดค้านไม่เห็นด้วยในหลายประเด็นนะคะโดยเฉพาะการปรับคำนิยามผลพลอยได้ซึ่งจะส่งผลกระทบต่อระบบการแบ่งปันผลประโยชน์ระหว่างชาวไร่และก็โรงงานค่ะ
ในวันที่ 13 แล้วก็ 14 กันยายนนี้ก็คือวันนี้นะคะทางด้านของรัฐมนตรีเกษตรของบราซิลค่ะแล้วก็จะมีการนำตัวแทนของชาวไร่อ้อยนะคะเดินทางมาที่ไทยค่ะซึ่งจะพบกับพลเอกชัดชัยสาริกัญญะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงพาณิชย์ของไทยขออภัยค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและสหกรณ์ของไทยด้วยนะคะเพื่อมาหารือในเรื่องดังกล่าวก็ต้องติดตามว่าจะมีประเด็นอะไรบ้างน่าสนใจว่าหลังจากนี้ที่ไทยเปิดเสรีน้ำตาลแล้วนะคะราคาจะเป็นยังไงต้องยอมรับว่าในอดีตคนไทยต้องยอมกินน้ำตาลแพงกว่าคนทั่วโลกนะคะน้ำตาลบ้านเราราคาดีแต่วันนี้ราคาต่างประเทศดีกว่าแน่นอนค่ะราคาดีคนก็อยากจะขายแต่ต้องดูว่าผลกระทบจะเป็นยังไงบ้างผู้บริโภคเองหรือว่าชาวไร่เองถ้าราคาตกผลกระทบจะย้อนไปที่ชาวไร่อีกหรือไม่ก็ต้องติดตามกันค่ะค่ะแต่ว่าในช่วง 13-14 ที่บราซิลเดินทางมาก็ต้องจับตาดูว่าจะแก้ไขปัญหาเรื่องนี้อย่างไรรวมถึงท่าทีของฝ่ายไทยจะแก้ไขเรื่องของข้อขัดแย้งที่เกิดขึ้นตรงส่วนนี้ยังไงด้วยนะคะได้ค่ะขอบขอบคุณค่ะ